ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆทุกคนค่ะมาดูแหล่งสารนิเทศภายในโรงเรียนของเรากันนะคะแล้วแหล่งสารนิเทศมันคืออะไรอะแหล่งสารนิเทศคือแหล่งที่ผลิตแหล่งรวบรวมแหล่งอันเป็นที่มาแหล่งเผยแพร่หรือแหล่งที่ให้บริการสารนิเทศโดยอาจเป็นห้องสมุดศูนย์บริการสารนิเทศหรือศูนย์ข้อมูลหน่วยงานรัฐและเอกชนสมาคมวิชาชีพทางการเกษตรบุคคลสื่อมวลชนสถานที่อินเทอร์เน็ตกล่าวคือแหล่งความรู้ต่างๆที่ผู้ใช้สามารถศึกษาค้นคว้าเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ตามความต้องการตอนนี้นะคะเราก็ได้รู้กันแล้วใช่ไหมว่าแหล่งสารนิเทศคืออะไรใช่แล้วค่ะได้เวลาอันสมควรแล้วที่เราจะไปรู้ว่าแหล่งสารนิเทศของกลุ่มเราคืออะไรไปกันเลยค่ะไปเลยตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เรือนเกษตรค่ะซึ่งเรือนเกษตรนะคะตั้งอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาของเรานั่นเองค่ะส่วนวิธีการเดินทางนะคะก็แบ่งได้2แบบนั่นก็คือ1ถ้าเดินฝั่งพญาไทนะคะก็จะเจอสนามคูบัวเดินผ่านสนามคูบัวมาเรื่อยๆก็จะเจอโรงอาหารใหญ่ก็เจอตึก60เดินเลาะตึก60มาเรื่อยๆก็จะเจอโรงเกษตรส่วนแบบที่2นะคะคือเดินมาทางประตูอังรีค่ะก็จะผ่านตึก3นะคะแล้วก็ผ่านสนามเทนนิสแล้วก็เมื่อเดินตรงมาเรื่อยๆก็จะเจอสนามบาสค่ะเมื่อเจอสนามบาสนะคะก็ให้เลี้ยวขวาค่ะแล้วก็ผ่านตึก9นะคะแล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆก็จะถึงเรือนเกษตรนั่นเองค่ะไม่ธรรมดาตอนนี้นะคะก็ได้เวลามาชมเรือนเกษตรแล้วค่ะไปดูกันเลยที่เรือนเกษตรนะคะก็จะมีตัวอย่างพืชพันธุ์มากมายที่เราได้ศึกษานะคะอย่างเช่นทางขวามือนะคะเป็นการเพาะพันธุ์พืชอันนี้นะคะก็จะเป็นต้นบราวน์เชอร์กี้นะคะแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นพืชที่ใช้รากในการหายใจนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของพืชน้ำก็คือดอกจอกนั่นเองค่ะถัดมาทางซ้ายมือนะคะทางขวามือนะคะก็จะมีพืชพันธุ์ต้นไม้ที่ให้ความสวยงามแล้วก็เอาไว้ตกแต่งนะคะเช่นต้นที่อยู่ทางด้านนู้นที่มีใบสีเขียวเลยค่ะถัดมานะคะเดินมาเรื่อยค่ะตอนนี้ก็จะเป็นต้นตะลิงปิงนะคะซึ่งผลของมันเนี่ยสามารถนำไปรับประทานได้นะคะแต่ว่าอร่อยหรือเปล่าเนี่ยทุกคนก็ต้องไปลองชิมกันดูนะคะพอมาตรงนี้นะคะก็จะมาเจอที่เลยค่ะต้นไม้สีชมพูเขาเล่นขึ้นมาตรงนี้นะคะเราน่าเอาไปปลูกที่บ้านมากเลยค่ะเพราะว่ามันจะทำให้บ้านของเราเนี่ยสวยงามมากขึ้นนะคะค่ะเรามาต่อกันเลยอันนี้ก็จะเป็นข้างหลังของเรือนเกษตรนะคะก็จะมีพืชที่ว่าต้นสูงกว่าต้นที่อยู่ข้างหน้านะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างส่วนใหญ่เขาก็จะปลูกไว้ในบ้านเช่นกันค่ะเพื่อความร่มรื่นนะคะถัดไปตรงนี้ก็จะเป็นต้นกระบองเพชรค่ะเรือนเกษตรค่ะซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะมีการนำพืชจากเรือนเกษตรเนี่ยมาทำเป็นสื่อการเรียนรู้มากมายเลยค่ะเริ่มจากด้านซ้ายมือของห้องเลยก็จะเป็นการหมักดองต้นไม้ลงในขวดโหลเล็กๆค่ะซึ่งข้างขวดโหลเนี่ยก็จะบอกถึงข้อมูลพันธุ์ไม้ที่นำมาหมักดองนะคะแล้วก็ประโยชน์ของมันค่ะแล้วก็การนำไปใช้นี่ก็อย่างเช่นรักษารูปของมันเอาไว้ค่ะอย่างข้อมูลพันไม้ข้างๆโหลเนี่ยก็จะบอกข้อมูลเกี่ยวกับพันไม้อย่างเช่นชื่อวงที่มา
ฏิบัติการเรียนเกษตรนะคะซึ่งก็จะมีชั้นหนังสือที่เป็นพวกหนังสือเกี่ยวกับพืชในหลายๆแขนงเลยค่ะเช่นเล่มนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับศัพท์ทางพฤกษศาสตร์ซึ่งเราสามารถแบบว่าค้นหาว่าคำนี้เกี่ยวกับอะไรแปลจากอังกฤษเป็นไทยแล้วก็ไทยเป็นอังกฤษได้ด้วยค่ะเล่มนี้ก็จะเกี่ยวกับปะการังค่ะก็จะบอกถึงเกี่ยวกับการรักษาปะการังแล้วก็ปะการังชนิดต่างๆค่ะวันนี้ก็จะเป็นมุมสุดท้ายของห้องปฏิบัติการเรียนเกษตรแล้วนะคะก็จะเป็นถังหมักดองพืชค่ะซึ่งพืชที่นำมาเนี่ยก็จะเป็นพืชที่สามารถรับประทานได้ อย่างเช่นมะกรูดมะระมะเขือเทศแตงกวาค่ะซึ่งเราก็จะเอาไปสามารถรับประทานต่อได้เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่หมักเสร็จแล้วนะคะนำมาบรรจุใส่ขวดเอาไว้โดยทั้งหมดนี้เนี่ยจัดทำโดยนักเรียนที่เรียนวิชาพันธุ์พืชค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ได้ไปสัมภาษณ์นักเรียนที่ได้เรียนวิชานี้เกี่ยวกับประสบการณ์แล้วก็กิจกรรมที่เขาได้ทำค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษของโครงงานของเราไม่ใช่โครงงานหรอกก็เป็นบุคคลที่ได้มีโอกาสได้เรียนในเรือนเกษตรนะคะก็ชื่ออะไรคะ ชื่อว่าจิราการล่าลายวิวงศ์ค่ะชื่อเล่นชื่อว่าจีนอยู่ห้อง 84 สายวิทย์คณิตคุณภาพชีวิตค่ะก็มีโอกาสอะไรถึงได้ใช้เรือนเกษตรก็มีโอกาสได้เรียนพันธุ์พืชในเทอมที่2ค่ะแล้วก็ทั้งเทอม1เทอม2เนี่ยจะมีวิชาที่ต้องบูรณาการกับพันธุ์พืชหลายวิชาเลยค่ะก็เลยมีโอกาสได้ใช้เรือนเกษตรรู้สึกยังไงกับเรือนเกษตรบ้างหรือเปล่าก็รู้สึกว่าเป็นเรือนเกษตรที่น่าพิสมัยมากๆค่ะเหมือน เหมือนเมืองลับแลดีก็มีต้นไม้เยอะดูร่มรื่นค่ะแล้วกิจกรรมที่ได้ทำในโรงเกษตรมีอะไรบ้างกิจกรรมที่ได้ทำในโรงเกษตรนะคะก็จะมีตอนเทอม1ต้องทำเคมีบูรณาการค่ะก็มาดูแลต้นไม้ในเรือนเกษตรไม่ธรรมดาก็ได้ใช้ประโยชน์อะไรอีกหรือเปล่ามีไหมก็มาศึกษาความหลากหลายของพันธุ์พืชอะไรอย่างนี้ค่ะได้ประโยชน์มากๆเลยเพราะฉะนั้นโรงเกษตรเป็นแหล่งสารนิเทศที่ดีมากๆเลยค่ะทุกคนควรมาศึกษาที่โรงเกษตรนะคะไม่ได้มีคนเดียวนะเดี๋ยวมีต่อด้วยมีแขกรับเชิญคนที่2ชื่ออะไรชื่อนางสาวณัสมน ทรัพยานนท์ค่ะมองกล้องด้วยชื่อเล่นชื่อกฐินเรียนอยู่ห้อง65ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4แผนการเรียนภาษาเยอรมันค่ะไม่ธรรมดานะคะก็มีโอกาสได้ใช้เรือนเกษตรยังไงบ้างก็ได้ใช้เรือนเกษตรตอนเรียนวิชาพันธุ์พืชในภาคเรียนที่1นะคะก็เข้ามาแล้วก็จะได้เรียนรู้เรื่องพันธุ์พืชต่างๆในโรงเรียนมากมายแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้อมูลของต้นไม้ในโรงเรียนว่าเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ประดิษฐ์เป็นผลิตภัณฑ์อะไรบ้างแล้วก็ได้กินผลิตภัณฑ์จากต้นไม้ต่างๆในโรงเรียนอย่างเช่นน้ำหมักหรือชาด้วยค่ะน้ำหมักนี่น้ำหมักยังไงหรอก็เอาต้นไม้มาหั่นแล้วก็รวมกับน้ำแล้วก็น้ำตาลแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในถังหมักตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นไงมั่งแล้วเอาตรงๆนะคะกินได้ไหม ยังไม่รู้ค่ะยังไม่ได้ลองกินค่ะมันอยู่ในถังได้ทำอย่างเดียวไม่ได้กินแล้วได้มีวิชาบูรณาการที่เกี่ยวกับโรงเกษตรบ้างหรือเปล่าก็มีนะคะมีวิชาวิทยาศาสตร์กับวิชาภาษาไทยค่ะวิชาภาษาไทยก็จะให้แต่งนิทานเกี่ยวกับพันธุ์พืชเอามาแล้วก็เอามารวมกับภาษาไทยเอาโดยการแต่งกลค่ะแล้วก็วิชาวิทยาศาสตร์ก็ให้เรามาวัดความเปลี่ยนแปลงของต้นไม้จากเทอม1ไปเทอม2แล้วก็วัดค่า pH ในดินกับอุณหภูมิในดินด้วยค่ะโอ้แสดงว่าเรียนเกษตรนี่ไม่ได้ใช้แค่เรียนพันธุ์พืชจริงๆมีทั้งภาษาไทยวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยเยอะเลยเนอะใช่ไหมมันดีมากๆมันไม่ธรรมดาเว้ยเพราะฉะนั้นทุกคนต้องมาเรียนเกษตรบ่อยๆ